ที่เท้าฝืนเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะนั่นแหละในการนะเจ้าโอเคโอ้ถึงเรื่องวะลบหมดเสมอวะมีเรื่องพี่น้องน่าจะบังลงมาโชว์กันพี่น้องเดียดแทบวันนี้ลมค่อนข้างกระโชกขอให้พี่เดี๋ยวมันอยู่ไกลสายไฟลมกระโชกครับพี่น้องแล้วจะบังนี่ครับมากับลูกชิดครับนี่ครับฝากผลงานของลูกชิดนะครับจุฬา100เส้น125เส้นสำหรับผมตัวสีแดงนี่ครับเป็นว่าวควายขนาด160เซนครับแบกสนุกครับขั้น170เซนครับลมกระโชกเป็นเดี๋ยวนี้ในการลมกระโชกมาอยู่ช่วงครับพี่น้องแล้วจะบังครับ
ล้างกระโชกเด็กมันถือใจมันติ เอาเดี๋ยวลงอีกปรับเข้าอ่ะ ต้องหัวขึ้นก็ได้จับเข้าอะไรหรือเปล่าถ่ายวิดีโออันละได้แล้วจันได้แล้วโอเคแล้วทันกันอยู่ที่มันไปครับล่มแหลมฉบังล่มนรกแตกเข้าไปรองกันเนี่ย ต้องสะพายหมดเขา สำนักละพานแล้วให้มันโยกกันมันยังคลายลมได้นี่ครับลม บุษบาตาคมวายพมยา